สัญญาณเตือนน้ำตาลสูงสำหรับคนที่เป็นสะเก็ดเงินลองรีเช็คอาการของตัวเองดูนะคะว่ามีอาการประมาณนี้ไหมอย่างแรกเลยนะคะก็คือเราจะมีอาการปวดปัสสาวะบ่อยแล้วก็อย่างที่2นะคะก็คือจะรู้สึกสายตาพร่ามัว3นะคะก็คือจะรู้สึกหิวน้ำหรือว่ากระหายน้ำอยู่ตลอดเวลา4นะคะก็คือจะรู้สึกหงุดหงิดตลอดเวลารู้สึกหงุดหงิดง่ายสุดท้ายนะคะก็คือจะรู้สึกเหนื่อยแล้วก็จะง่วงอยู่ตลอดเวลาฮันแน่อย่าบอกนะว่าพี่ๆมีอาการประมาณนี้อยู่ค่ะลองคอมเมนต์กันมาด้านล่างได้นะคะเดี๋ยวสายจะได้แนะนำวิธีการดูแลตัวเองให้ค่ะ